นอบน้อมบูชายอขันมาลาฟุงข้าได้แต่งทูบเทียนต่างไตใส่เหืองเรื่องแสงปุ่นปันแปงเทพไทยไต้ซองลงมาชุมนุมเสพเสียงประชุมทำคือโกดกองอันสังโคเจ้าเฝ้าเรียนเพียนทองเถิดทูลย่อยองแส่ซองป่าคุณพระศาสธรรมยังคุณคาลำทินแดนลำดวนหอมบ่มีเฮยเชยดมชมชวนส่งสู่ซอยส่วนบ่หวนบ่สูนพระนังคโนทรงวินโยผ่องใสไพบูรณ์สืบหีดหอยธรรมเป็นสิทธิคำทูลบ่เสื่อมบ่สูญพระศาส